ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอบรมเชิงปฏิบัติการครูโรงเรียนวังไกลกังวลด้านการจัดการเรียนรู้ทั่วไปครับซึ่งครั้งนี้เราจัดเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะครับระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 มีนาคม 2561 ครับโดยหัวข้อการอบรมทั้ง 2 วันของเรานะครับก็คือการ coaching and mentoring นะครับค่ะแล้วก็จะมีแถมนิดนึงในช่วงวันที่ 2 ก็คือท่านรองศาสตราจารย์นราพรจันโอชานะคะท่านรองประธานกรรมการบริหารมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยจะกรุณามาบรรยายในหัวข้อ PLC นะคะต้องขอเรียนอย่างนี้ค่ะว่าวันนี้เราต้องยินดีแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่เราได้รับเกียรติจากวิทยากรจากสสวทนะคะทั้ง5 ท่านแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ทรงคุณวุฒินะคะที่จะมาร่วมเป็นวิทยากร3 ระดับของพวกเรานะคะที่จะมาโคชชิ่งคุณครูโรงเรียนวังไกลกังวลแล้วก็ตลอดจนนิเทศติดตามประเมินผลแล้วก็มาให้การอบรมให้ความรู้ในเรื่องของการใช้แผนการเรียนรู้ในแต่ละระดับนะคะก็จะมีระดับประถมวัยประถมศึกษาแล้วก็มัธยมศึกษาตอนต้นซึ่งแต่ละท่านก็มาจากที่หลากหลายเนาะหลากหลายมีทั้งท่านที่เป็นนักวิชาการจากสำนักจากกระทรวงสาธารณสุขสวกนะคะครับผมแล้วก็มีทั้งเป็นท่านข้าราชการบำนาญแล้วก็เป็นคุณครูก็มีที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็ได้รับคัดเลือกแล้วเป็นอย่างดีนะคะจากคณะกรรมการของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมค่ะใช่แล้วครับผมเชื่อมั่นว่า2 วันนี้ความรู้คุกรุ่นที่นี่แน่นอนนะครับเดี๋ยวลำดับต่อไปจะขอแนะนำเรียนเชิญแนะนำก่อนหรือว่าเราเรียนเชิญอาจารย์มดเลยดีกว่าใช่คือท่านขออนุญาตแนะนำคร่าวๆนิดนึงว่าท่านดร.กุศลินมุสิกุลเนี่ยท่านเป็นกรรมการบริหารของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยแล้วในขณะเดียวกันท่านก็ร่วมเป็นคณะกรรมการคณะอนุกรรมการด้านวิชาการที่เป็นผู้ริเริ่มในการจัดการอบรมครั้งนี้ขึ้นมาด้วยนะคะเดี๋ยวท่านจะเป็นผู้แทนของสสวทท่านตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการสสวทท่านจะเป็นผู้แนะนำคณะวิทยากรทั้งหมดแล้วก็เป็นผู้กล่าวเปิดงานในวันนี้เลยทีเดียวนะคะค่ะและตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับดร.กุศลินมุสิกุลค่ะขอกราบเรียนเชิญครับสวัสดีนะคะก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่เป็นผู้แทนของมูลนิธิได้มาเปิดในวันนี้แต่พรุ่งนี้คิดว่าท่านอาจารย์นราพรคงจะมาปิดด้วยตัวเองนะคะสำหรับการอบรมในรอบนี้เนี่ยจะเป็นการอบรมที่เป็นบุคลากรที่น่าจะเป็นกลไกสำคัญที่สุดที่จะทำให้การปฏิรูปหรือการเปลี่ยนแปลงการจัดการเรียนรู้ด้วยระบบทางไกลเนี่ยนะคะสำเร็จได้เพราะว่าที่ผ่านมาหลายอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการเรียนการสอนแต่คุณครูโรงเรียนวังเนี่ยอบรมมาหลายๆเรื่องมากเลยไม่ได้หยุดเลยมั้งคะตั้งแต่เรื่องการเขียนสคริปต์เรื่องของกระบวนการจัดการเรียนรู้ทั้งหมดที่คุณครูควรจะรู้นะคะแต่ตอนนี้ก็ถึงพาร์ทที่ว่าเขาจะต้องนำลงสู่ห้องเรียนและปฏิบัติแล้วก็จะต้องมีพี่เลี้ยงหรือมีคนที่คอยเดินคู่ไปกับเขาคอยสร้างกำลังใจคอยแนะนำแนวทางเพื่อให้เขาสามารถที่จะมีความมั่นใจได้เร็วที่สุดซึ่งเรื่องที่เราจะคุยกันใน2 วันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่เป็นภารกิจหลักสำคัญสำหรับทุกท่านในที่นี้นะคะและถ้าขาดการทำงานภารกิจนี้ที่เข้มแข็งดิฉันก็คิดว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณครูโรงเรียนวังก็น่าจะเกิดขึ้นได้ยากพอสมควรก็สำหรับวิทยากรที่หลักจริงๆวิทยากรหลักในวันนี้เนี่ยเป็นความโชคดีว่าพอดีว่าอาจารย์เดินทางมาที่ประเทศไทยพอดีจริงๆเสร็จจากเราปุ๊บเดินทางกลับแล้วนะคะก็คืออาจารย์ราวินเดอร์โคเนี่ยนะคะหรืออาจารย์เรียกอาจารย์เคก็ได้อาจารย์ฟังภาษาไทย
รู้เรื่องแต่อาจารย์พูดภาษาไทยไม่ได้รู้เรื่องในที่นี้รู้เรื่องนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าพวกเราก็จะมาช่วยกันกันสื่อสารนะคะเดิมทีอาจารย์มาช่วยกับที่มหาวิทยาลัยบางมดนะคะเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการเรียนการสอนเรื่องของการศึกษาเรื่องการจัดการเรียนรู้ที่บางมดแล้วก็พอดีว่าได้รู้จักกับอาจารย์ก็เลยเชิญมาช่วยนักวิชาการสสวทด้วยความเชี่ยวชาญของอาจารย์มีเยอะมากนะคะแต่งานหลักในปัจจุบันนี้อาจารย์เป็นผู้สอนอยู่ที่ Penn State University อาจารย์ฟิสิกส์ใช่ไหมคะอาจารย์มีแบ็กกราวด์มีพื้นฐานความรู้มาทางด้านฟิสิกส์แต่ว่าเนื้อหาที่สอนหรือวิชารายวิชาที่สอนอยู่ในมหาวิทยาลัยก็จะเป็นเรื่องของการจัดการเรียนรู้ทั่วไปนะคะที่เรื่องพื้นฐานที่คุณครูควรรู้สิ่งสำคัญก็คืออาจารย์มีประสบการณ์ทางด้านการออกแบบออนไลน์คอร์สรายวิชาที่ต้องเรียนผ่านออนไลน์ครูและนักเรียนไม่เคยมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะปัจจุบันหลายๆมหาวิทยาลัยในต่างประเทศก็เริ่มที่จะเปลี่ยนรูปแบบของรายวิชาหรือห้องเรียนเป็นแบบนี้นะคะก็ประสบการณ์ตรงนี้ค่ะเราก็เลยเชิญอาจารย์เคเนี่ยมาทำงานร่วมกับเราเพราะสสวทเองก็กำลังจะปรับเปลี่ยนอะไรอีกหลายๆอย่างเพื่อตอบสนองต่อความการเปลี่ยนแปลงและความจำเป็นเพราะเรามีคุณครูมากมายทั่วประเทศจะทำยังไงให้เราเข้าถึงคุณครูเกือบทุกคนนะคะก็ไปเติมเต็มตรงนั้นก็มีอาจารย์เคเข้ามาช่วยกับนักวิชาการเพราะฉะนั้นดิฉันขออนุญาตแนะนำอาจารย์ราวินเดอร์โคนะคะซึ่งการอบรมก็จะใช้ผสมกันไทยบ้างอังกฤษบ้างอาจารย์เคอาจจะพูดภาษาอังกฤษผสมไทยบ้างเล็กน้อยนะคะแล้วก็พวกเราก็จะมาช่วยกันแปลวิทยากรดิฉันอาจจะเป็นวิทยากรที่แปลหลักเมื่ออาจารย์เคอยู่หน้าห้องแต่ละวิทยากรทั้ง3ท่านก็จะช่วยเมื่ออาจารย์เคเดินประจำกลุ่มรวมถึงน้องๆเขาก็จะเดินอยู่ตามกลุ่มถ้าอาจารย์มีคำถามข้อสงสัยหรืออาจารย์เคอยากให้บรรยากาศเป็นแบบว่าสงสัยก็ยกมือถามได้เลยแล้วก็ถามเป็นภาษาไทยก็ได้นะคะเรามาที่เนี่ยเพื่อที่จะมาช่วยทุกท่านนะคะไม่ต้องห่วงในเรื่องของภาษาเลยเรายินดีที่จะช่วยแปลหรือสื่อความหมายให้อาจารย์มีประสบการณ์มากมายแต่ว่าประสบการณ์นี้อาจารย์บอกเมื่อเช้าว่าไม่ทราบจะช่วยให้ตรงกับความต้องการยังไงถ้าไม่มีคำถามดังนั้นคำถามหรือสิ่งที่เราสงสัยเรายังไม่เคลียร์เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่อาจารย์จะช่วยทำให้เรากระจ่างได้รวมถึงคืนนี้จะได้ไปทำงานต่อด้วยว่าพรุ่งนี้ครึ่งวันเนี่ยจะทำยังไงที่จะเติมเต็มหรือตอบคำถามได้นะคะอย่างที่ทุกท่านอยากได้คำตอบก็สำหรับวิทยากรผู้ช่วยนะคะก็จะมีอาจารย์ดร.ณัฐธิดาพรหมยอดนะคะนักวิชาการจากสสวท.สาขาวิทยาศาสตร์ภาคบังคับอาจารย์ดร.พจนาดอกตาลยงนะคะก็จากวิทยาศาสตร์ภาคบังคับเหมือนกันและอาจารย์รัตพรหลินก็จากที่เดียวกันนะคะวิทย์ภาคบังคับนะคะทั้ง3คนเนี่ยทำงานกับอาจารย์เคมาพอสมควรในเรื่องที่อาจารย์จะพูด2วันนี้ทั้ง3ท่านก็ได้ร่วมเวิร์กช็อปกับอาจารย์มาแล้วในฐานะผู้เข้ารับการอบรมดังนั้นน่ะก็น่าจะแชร์หรือว่าช่วยให้ทุกท่านในที่นี้ค่ะเข้าใจได้มากขึ้นนะคะก็บรรยากาศสบายๆเนาะอาจารย์เคใจดีมากเดี๋ยว5นาทีอาจารย์ก็จะแบบว่ารู้สึกว่าโอ้เหมือนคนไทยมาสอนเลยอาจารย์มีความเป็นคนไทยมากแล้วก็ที่สำคัญชอบอาหารไทยรสแซ่บๆมากด้วย โอเคThis morning, so we have Dr. Ravinder Kaur, and we can call you in short Ajahn K, right? So today I already introduced you briefly. So this morning I think I will give you the floor to meet the participants. Please welcome Ajahn K. Ka. Okay, first of all, I want to thank Dr. Kuslin. And it's my honor to be here with you. And please, I want to clarify firstly a couple of things. I like to speak Thai. ชอบคุยภาษา
ชอบพูดภาษาไทยนะครับแต่ไม่เป็นนิดหน่อยนะครับ so my Thai is not very good but I want to learn with you so I think in this session what is the most important thing I think in this session we can have a dialogue and in that dialogue the idea is we can learn together something new not from me but together right something new about mentorship and coaching so Dr. Kuslin will help me and we will be doing it together I will share my ideas she will stop me she will correct me and we will make sure we do a good job together all right so I think that's the whole idea ก็คืออาจารย์อยากให้บรรยากาศเป็นเหมือนการคุยกันนะคะไม่ต้องเกรงใจแล้วก็ด้วยอาจารย์เนี่ยมาจากอีกหนึ่งรูปแบบหนึ่งวัฒนธรรมที่การศึกษาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนจากบ้านเราแต่อาจารย์ก็จะมาแลกเปลี่ยนกับเรากับสิ่งที่ประสบการณ์ที่อาจารย์เคยทำงานมาในเรื่องของโคชชิ่งและเมนทอริงนะคะรวมถึงอาจารย์มีลูกศิษย์ที่เป็นคนไทยอะค่ะอยู่มากมายตอนนี้ก็สำเร็จการศึกษาทำงานอยู่หลายๆมหาวิทยาลัยแต่ยังไงก็ตามเนี่ยอาจารย์ก็เข้าใจว่าสิ่งที่อาจารย์จะแลกเปลี่ยนนั้นน่ะมันก็มาจากส่วนใหญ่มาจากอีกรูปแบบหรืออีกวัฒนธรรมหนึ่งที่อาจารย์มีประสบการณ์มาดังนั้นการอบรมวันนี้การพูดคุยซักถามรวมถึงบางครั้งที่ฉันอาจจะเข้ามาแทรกยกตัวอย่างหรือเชื่อมโยงหรือแม้แต่บางครั้งก็ถามคำถามอาจารย์เคเพื่อให้อาจารย์ทำให้เรากระจ่างมากขึ้นในบริบทของประเทศไทยนั้นก็รีแลกซ์สบายๆนะคะอาจารย์ so the idea is because I'm a professor at Penn State in US but I'm also a researcher so when I think about and I was also a school teacher for 7-8 years so I taught in school สอนประถมมัธยมด้วยนะครับ so I taught for many years in US I taught also in Africa also I was working there so my idea I want to share with the teachers and educators what I think is my idea about mentorship and coaching what is my idea about how to build teacher capacity, teacher self-efficacy. How do you build it? So today, most important thing we will share with you will be a model of teacher development, professional development of teacher, which is based on theory and a lot of theories and a lot of research done in US, and we will share with you that model. I hope when you do work with the teachers, when teachers work with you, you can think about that model as a conceptual tool to think about how to build teacher capacity. Right. แม้ว่าอาจารย์จะเป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเป็นรองศาสตราจารย์ที่เพนสเตทนะคะแต่อาจารย์ก็มีประสบการณ์ในด้านนอกจากนั้นอาจารย์ยังเป็นนักวิจัยด้วยแล้วก็มีประสบการณ์เป็นครูมาก่อนนะคะ 7-8 ปีทั้งที่สหรัฐอเมริกาหรือที่แอฟริกาดังนั้นอาจารย์จะมีประสบการณ์ในฐานะทั้งเป็นครูผู้สอนและเป็นนักวิชาการที่อยู่ในมหาวิทยาลัยในเรื่องของทำอย่างไรที่จะทำให้ครูเนี่ยพัฒนาสมรรถนะได้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยวันนี้อาจารย์ก็จะนำเสนอโมเดลหรือตัวรูปแบบรูปอะค่ะในการพัฒนาครูในแนวคิดของอาจารย์หรือจากประสบการณ์ของอาจารย์ซึ่งมันอาจจะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะทำให้พี่เลี้ยงทุกท่านหรือคุณครูทุกท่านหรือทุกท่านในที่นี้เนี่ยเมื่อยามที่ท่านจะต้องเข้าไปเป็นเพื่อนร่วมเป็นเพื่อนที่ปรึกษาหรือเป็นพี่ให้กับคุณครูเนี่ยท่านจะนึกถึงตัวเครื่องมือนี้แล้วนำไปประยุกต์หรือปรับใช้ว่าจะทำยังไงดีที่จะทำให้เพื่อนครูของเราที่เราเป็นพี่เลี้ยงให้อยู่เนี่ยเขาพัฒนาความสามารถของเขามากขึ้น So let me just talk about one thing. The first thing we all need to understand is there are 4 different words. Okay, 4 different words people use. First is they use the word mentorship. Then sometimes people use the word coaching, right? They also use the word supervision,
I think supervision and inspector คล้ายๆนะครับ very very similar right supervisor or inspector คล้ายๆนะ so they use and then they use a teacher what is the difference between a mentor a coach a supervisor or a teacher what is the difference that's the idea which comes to my mind okay what is the difference why do we use so many different words right why not just use one word what is the difference so I think that's something can somebody share what you think is the difference between a mentor a coach a supervisor and a teacherก็มี4คำที่เรามักจะได้ยินกันนะคะอาจารย์อยากให้เราคุยกันแล้วลองเสนอความเห็นไม่มีผิดไม่มีถูกเลยเราคิดว่าแต่ละคำมันต่างกันยังไงระหว่างการเป็นพี่เลี้ยงการเป็นโค้ชการเป็นครูหรือการเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นผู้เข้าไปให้คำปรึกษาหรือผู้ตรวจอะไรเงี้ยนะคะลองคุยปรึกษากันก่อนก็ได้แล้วก็อาจารย์อยากฟังไอเดียของเราอะค่ะว่าเราคิดว่ายังไง4คำนี้มันเหมือนหรือมันต่างกันยังไงมันมีความหมายว่ายังไงI let them think and discuss and then share. Good. ใครอยากลองแชร์ยกมือได้เลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์นัทธิดาหรืออาจารย์เคก็จะไปเดินไปหานะคะไม่มีผิดไม่มีถูกเลยทุกอย่างสบายๆค่ะอาจารย์ความคิดไม่มีผิดไม่เคยผิดนะคะเรื่องของแนวคิดความคิดลองเลยค่ะอาจารย์ I can give her a microphone พูดไทยได้แล้วแต่สะดวกอาจารย์ถ้าในความรู้สึกนะคะในความรู้สึกของดิฉันนะคะถ้าเป็นเมนเทอร์เนี่ยรู้สึกมันจะ informal มันจะแบบสบายๆไม่มีรูปแบบไม่ต้องถูกเป๊ะตามคอนเทนต์นักแต่ว่าถ้า teaching เนี่ยมัน based on theory on knowledgeที่บางทีต้องระวังความผิดพลาดค่ะส่วนโค้ดนั่นก็หนักกว่าเมนเทอร์หน่อยคือเข้มกว่าหน่อยซูเปอร์ไวเซอร์ก็จะเข้มหน่อยในฐานะที่เป็นคนแนะนำครูเข้มที่สุดเข้มกว่าการสอนเข้มที่สุดค่ะขอบคุณค่ะYes. The role of the mentor is very informal and no pattern, while the teacher they need to be very formal and need to be everything need to be correct. Okay. Coach is the role of the coach is more formal than mentor, but the supervisor is More formal. Okay. Okay. I will share with you how I think about some of these terms, but sometimes people use all the three together, mentor, coach, supervisor, and no difference sometimes. But you are right, actually, you are talking right about informal. So let's look at each of them. I think normally when I say teacher, teaching, I'm not saying teacher. Teacher is a general label we use. Sometimes we say science teacher, math teacher, but generally teacher can be anything, math, physics, chemistry. So teacher is normally use a word, a general word. It can be teacher in high school, teacher in schools, in university. Now in Thai we say kru and ajan, but in English we don't have the difference between kru and ajan. Teacher is a teacher. Kru and ajan is the same thing, but in Thai, kru is very different than ajan. Kru is close to you, right? You have more relationship with the kru. Actually, I know some Thai people who don't want to be called ajan. They want to be called kru. In fact, if you ask me, I want to be called kru because I feel kru is closer than Ajan. Ajan is still far and is big guy out there, right? Kru is somebody you can ask and share many ideas with. So now in English the word teacher means normally formal and it's also general anything, science, math, whatever they are teaching. But mentor, like you said, exactly what you said, informal, okay? And it can be about any topic. Mentor can be about any topic.
Mentor, you can talk about your personal issues. I have a problem at home. You can share anything. You can ask mentor about your family issues. You have stress. You can talk about how to grow yourself, what to do in the office. You can ask about question about science, math, anything. You can talk anything with a mentor, anything about personal life and professional life. ก็คือครูเนี่ยก็เป็นอย่างที่ท่านอาจารย์ว่าก็คือว่าค่อนข้างที่จะเป็นทางการแต่ว่าพอพูดถึงครูก็คือครูสอนทุกอย่างอ่ะไม่ใช่ครูเฉพาะวิชาแต่ครูโดยทั่วๆไปซึ่งอาจารย์บอกว่าคำว่าในประเทศไทยมีคำว่าครูกับอาจารย์แต่ว่าครูเนี่ยรู้สึกใกล้ชิดถ้าให้เลือกได้อยากให้เรียกครูมากกว่าเหมือนกันอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าเมนเทอร์ก็เช่นกันเมนเทอร์ก็เหมือนเป็นพี่เลี้ยงอะค่ะพี่เลี้ยงในทุกๆเรื่องแต่ว่าจะไม่เป็นทางการไม่เหมือนครูจะค่อนข้างใกล้ชิดและไม่เป็นทางการเป็นพี่เลี้ยงในไม่ว่าจะเป็นปวดหัวตัวร้อนเป็นทุกข์ใจเป็นพี่เลี้ยงทุกอย่างอะคือสามารถพูดคุยได้ทุกเรื่อง So now let's go to the next coach. Coach is also informal, but coach can only coach about something, only one thing. For example, you say football coach, coach football, is the coach who teaches you about football. Okay, so coaching is content specific. I cannot coach you if I don't know, but as a mentor, I can talk anything. But then I say, I'm a mentor. I don't know about inquiry-based science teaching. I think you need a coach on inquiry-based science teaching because inquiry-based science teaching is content-specific. So normally the word coach is much more specific content. But coach also is informal because when you play basketball, you are coaching informally and showing tricks what you can do. So coach is also informal, right? อย่างโค้ชก็จะเหมือนกันไม่มีตารางงานที่มันแน่นอนมัน informal นะคะจะเข้าไปโค้ชเมื่อไหร่ยังไงก็ได้แต่ว่าความแตกต่างคือโค้ชเนี่ยจะต้องเฉพาะเจาะจงคนจะเป็นโค้ชในเรื่องหนึ่งได้จะต้องมีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นอย่างเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างโค้ชฟุตบอลเนี่ยก็ต้องสอนในเรื่องของฟุตบอลจะไปสอนบาสเกตบอลหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มันแตกต่างจากการเป็นพี่เลี้ยงตรงที่ว่าพี่เลี้ยงเนี่ยก็คุยได้ทุกเรื่องแล้วก็ไม่เป็นทางการเหมือนพี่เลี้ยงเนี่ยไม่มีตารางงานไม่เป็นทางการแบบโค้ชแต่พี่เลี้ยงคุยได้ทุกเรื่องแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องรู้ทุกเรื่องบางเรื่องเนี่ยพี่เลี้ยงสามารถบอกครูได้ว่าเรื่องนี้ไม่รู้เนาะแต่ว่าเราคิดว่าเธออาจจะต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญเฉพาะ ในด้านนี้เพื่อเติมเต็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เลี้ยงจึงค่อนข้างที่จะสบายมากกว่าโค้ชเนี่ยจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน So let's go to the last one. Supervisor. Oh, supervisor, Gluana. Supervisor is the boss in the sense. So now Gluana. So you are afraid of supervisor because supervisor is very formal, not like mentor, and also has to have expertise in that area, formal and content specific. ครูในอเมริกานะไม่ค่อยชอบ supervisor because they feel that supervisor comes and tells me what to do very formal. They like the word mentor and they also like the word coach. That is why now most people prefer the word mentor and coach because coach can teach you specific, mentor can teach you general, but both ทั้ง coach ทั้ง mentor informal นะครับ is very important สำคัญนะค่ะ supervisor เนี่ยเป็นคำที่ครูในอเมริกาไม่ค่อยชอบครูไทยก็ไม่ชอบนะก็คือเข้ามาแบบว่ามีบทบาทเฉพาะเจาะจงนะกลัวแม้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเนาะแต่เข้ามาเพื่อที่จะแบบว่าบอกหรือค่อนข้างที่จะตึงเครียดอะไรเงี้ยนะคะถ้าเลือกได้ยุคนี้คุณครูชอบที่จะใช้คำว่าพี่เลี้ยงก็คือแนะนำในเรื่องทั่วๆไปหรือโค้ชก็คือแนะนำเฉพาะเรื่องแต่ว่าเป็นกันเองไม่เป็นทางการไม่น่ากลัวอะไรเงี้ย
Okay. So I think these are the difference. It's very important to understand the difference between the 4 words. So the point is, this is very important now. As an administrator, because many of you are administrator, and as a mentor, who we want to be? Do we want to be a mentor and coach? When do you need coach? When do you need mentor? I think I, as a person, want to have a mentor and a coach. Someone who is very informal but can also help me grow, right? If I am in Thailand, I don't understand ไม่เข้าใจวัฒนธรรมไทยประเพณีไทย then I want some mentor and coach to teach me about Thai culture and Thai tradition, right? So that is very important. So who is informal with me, right? But also teaches me, help me grow, right? ค่ะอย่างในห้องของเราหรือโดยทั่วไปอ่ะเรามีหลากหลายประสบการณ์บางท่านก็เป็นผู้บริหารบางท่านเป็นศึกษานิเทศบางท่านเป็นนักการศึกษาเนี่ยเรามีหลากหลายคนมาจากหลากหลายที่เลยนะคะแต่ว่าในฐานะของคนคนหนึ่งถามตัวเองก็ได้ในเราเองอ่ะเวลาเราอยากจะรู้หรือว่าเติบโตทางด้านอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเราอยากได้คนที่เข้ามาช่วยเราแบบเป็นพี่เลี้ยงเป็นโค้ชหรือเป็นซูเปอร์ไวเซอร์ซึ่งถ้าอย่างอาจารย์เปรียบเทียบว่าอาจารย์เป็นชาวต่างชาติที่ไม่รู้วัฒนธรรมไทยอ่ะแต่อยากเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของคนไทยเนี่ยอาจารย์อยากได้พี่เลี้ยงที่มีความใกล้ชิดหรือว่ามีความเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นอินฟอร์มอลอ่ะหรือเป็นโค้ชก็ได้รู้เฉพาะเรื่องแต่ว่าไม่ตึงเครียดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นอาจารย์อยากได้แบบนั้นมากกว่าไม่อยากได้ซูเปอร์ไวเซอร์แล้วเราอยากได้แบบไหนถ้าเราอยากที่จะแบบว่าเรียนรู้เติบโตทางด้านความคิดหรือทำให้ตัวเราเองพัฒนาขึ้นเนี่ยเราอยากให้คนที่เข้ามาช่วยเราอะเข้ามาในบทบาทแบบไหนเนี่ย Okay, now, so many things, what is the difference? What is a good mentor? What is a good mentor, right? Who is a good mentor? Okay, so what I want to share with you is based on a lot of research, these are the characteristics of good mentors, right? I want to share with you some characteristics. Then I want to ask you which one you think is important, most important, and you have to talk to each other, right? So first of all, the first thing I think a good mentor do is to listen, to listen. I think listening and hearing, my mangan. All right? You can hear, it comes from here and goes away from here. That is hearing. My child, listening. Listening is you pay attention, right? So that is a very important quality, all right? Listening. You build a relationship,ความสัมพันธ์ okay, สำคัญนะครับ relationship. I think in Thai society, in my view, if you ask me, relationship is very important, right? It's very important. Maybe more important in Thai than in America. But in America also relationship is very important, right? Okay. Asian society, because it's a collectivist culture, so a relationship is even more important. They share what they know. I think you share what you know. I think you don't, in my view, you should share what you know. But don't share if you don't know. Many people try to chemo, nakrab. They like to say, I know everything, nah? I know everything. But I think you only share what you know. And I think humble, it's really a Buddhist perspective in my view. Humble people, they say, no, sorry, Khodod, I don't know about it. But I can find somebody who know about it, some coach for you. But I don't know about it. So share what you know, very important. They are constructive. Constructive. Constructive is very difficult word to translate. I don't know what in Thai they wrote here. Maybe you can explain. โอเคก็คือเดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่า good พี่เลี้ยงที่ดีอะค่ะต้องมีคุณลักษณะแบบเนี้ยนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะให้เราคุยกันว่าในความคิดของเราคิดว่าอะไรสำคัญที่สุดที่พี่เลี้ยงควรจะมีอย่างแรกก็คือเป็นผู้ฟังที่ดีซึ่งฟังกับได้ยินต่างกันฟังคือฟังอย่างสนใจตั้งใจแล้วก็พยายามที่จะทำความเข้าใจกับคนที่พูดกับเราหรือเป็นคนที่ผูกมิตรผูกสัมพันธ์ได้ดีอาจารย์บอกว่าน่าจะเป็นเรื่องที่วัฒนธรรมไทยเนี่ยเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์น่าจะสำคัญน่าจะมีบทบาทสำคัญมากกว่าในอเมริกาแต่อเมริกาเรื่องนี้ก็สำคัญแต่ในวัฒนธรรมที่ต่างวัฒนธรรมบางอย่างมันก็ไม่เหมือนกันถูกไหมคะอาจารย์รู้สึกว่าคนไทยเนี่ยเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์มนุษยสัมพันธ์เป็นเรื่องที่จำเป็นนะคะแล้วก็เรื่องของการแบ่งปันสิ่งที่เรารู้ไม่ใช่แบ่งปันสิ่งที่เราคิดว่าเรารู้หรือเราไม่แน่ใจแต่เราก็แบ่งปันอะไรเงี้ยเราจะแชร์สิ่งที่เรารู้ให้กับคนอื่นนะคะหรือการเป็นคนที่ให้คำแนะนำหรือให้แนวคิดที่ทำให้เกิดการเติบโตหรือการสร้างการเกิดประโยชน์กับคนนั้นนะคะไม่ใช่วิจารณ์หรือให้คำแนะนำที่เขาเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้หรือบางครั้งติอย่างเดียวแต่ไม่ได้บอกว่าแล้วยังไงต่อจะมีวิธีไหนไหมที่จะทำให้เขาแบบดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเคยเจอไหมคะที่ประเภทบอกว่าไม่ดีอ่ะแต่ถามว่าอ้าวแล้วไม่ดียังไงไม่รู้อ่ะแต่รู้ว่ามันไม่ดีอ่ะอันเนี้ยไม่ constructive ไงคือเอาไปใช้ต่อไม่ได้ทำให้เราพัฒนาไม่ได้ดังนั้นพี่เลี้ยงที่ดีก็น่าจะเป็นคนที่สามารถให้คำแนะนำหรือวิจารณ์แล้วผู้รับฟังอ่ะเขาเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะ Okay, thank you. So you have constructive, and next one is empathy. Empathy is เห็นออกเห็นใจนะครับ so it means it is empathy. It's a very difficult word to translate, empathy, right? I think the meaning in Thai might be a little different than the meaning in English. Self-sufficiency. If I'm a mentor, now this is a tricky word, self-sufficiency. If I'm a mentor, let's say Ajahn is my mentor and she mentors me. Now, she wants me to be independent. I can do things more myself, right? Independent. If I'm not independent, she try to, every time I have a question, I go to her. Again question, I go to her. Again question, I go to her. It's not good because I should be independent. I should learn by myself. I should have autonomy. So good mentors want to help you, but want you to be independent so that you can do the job by yourself. You are not dependent on the mentor every time you do a job. ค่ะอีกสองด้านอีกสองคุณลักษณะคือการเป็นคนที่เอาใจใส่เห็นอกเห็นใจอะค่ะไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วทำหน้าที่เมนเทอร์แต่ว่าไม่มีความอบอ้อมอารีมันเป็นคำละมุนเนาะคือเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกอบอุ่นเป็นรู้สึกว่าเขาเห็นใจเขาดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอีกอย่างก็คือพี่เลี้ยงเนี่ยต้องพยายามอนุบาลหรือช่วยให้เมนที่ของเราอะหรือคนที่เขาไปช่วยอะค่ะยืนได้ด้วยตัวเองให้ได้พึ่งพาตัวเองให้ได้ไม่ใช่จะต้องพึ่งแต่เมนเทอร์เท่านั้นต้องพยายามให้เขาเป็นคนที่มีอิสระทางความคิดเป็นคนที่ทำอะไรได้ด้วยตัวเองไม่ใช่มีปัญหาปุ๊บหันหน้าหาเมนเทอร์แบบนั้นก็ไม่น่าจะใช่เมนเทอร์ที่ดี Okay, so the next one is they like to have fun. Okay, now Thai society is very fun-oriented society. So when you go somewhere and if you don't like a workshop, you say "ไม่สนุกเลย." Right? So Sanuk is so important. And when I work with my teacher, because I come to Thailand about 4 times, 4 ครั้งปีละนะครับมาบ่อยๆนะครับ so I teach work with นักศึกษาเรียนปริญญาเอกนะ so I work with them. When I teach, I want it to be fun because if it is not fun, I know my student will not enjoy it. So I have to make it really fun so fun is so important part of Thai worldview. And I think it's good, right? It's a part of the culture. So Sanuk is very important in my view, right? And the other one is authority. Do not abuse your authority. I think if you are a mentor and some mentee, you want not to abuse your authority. You don't want to do things
control somebody and do things which are not appropriate. Maybe you can help me with that, Dr. Kusli. Abusing authority, right? It may be a little bit tricky, right? ใช่ค่ะ Yeah, but I never seen like to have fun in the world. So it's maybe because of Thai culture, so you put this one right. ก็คือว่าเป็นเมนเทอร์ที่ดีเนี่ยก็น่าจะทำให้ครูรู้สึกสนุกมีความสุขใช่ไหมคะอาจารย์บอกว่า4 ปีไม่ใช่อาจารย์มาประเทศไทยอ่ะปีละ4 ครั้งมาสอนนักศึกษาปริญญาเอกที่บางมดเนี่ยอาจารย์เรียนรู้ว่าถ้าคราวไหนครั้งไหนสอนแล้วไม่สนุกเนี่ยนักเรียนไม่ชอบหลับอะไรอย่างเงี้ยต้องพยายามหาอะไรมาทำให้นักเรียนสนุกเขาถึงจะรู้สึกว่าแฮปปี้มีความสุขแล้วก็เรียนดังนั้นอาจารย์มองว่าสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่จะทำอะไรได้ดีถ้าเป็นสังคมที่พื้นฐานมาจากจิตใจที่มันจะต้องสนุกสนานด้วยอะไรเงี้ยเราคิดว่ามันสำคัญหรือเปล่าและสำคัญในระดับไหนนะคะในเรื่องของ authority ก็คือว่าบางครั้งเมนเทอร์เนี่ยหรือการเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยค่ะจริงๆแล้วเรามีภาระหน้าที่อีกอย่างหนึ่งบางท่านเป็นสน.บางท่านเป็นผู้บริหารเราต้องถอดหมวกนั้นออกก่อนจะต้องไม่มีการนำเอาการบงการกำหนดการชี้นำการบ่งชี้หรือการทำให้เขาทำตามสิ่งที่เราบอกอ่ะพี่เลี้ยงจะต้องไม่มีการควบคุมจะต้องเปิดอิสระให้กับเมนทีนะคะ The last one is they are not passive. There are two things. Some mentors are very passive. Passive is more like sabai sabai, right? They don't even not communicate. And some mentors always active. Send a message. Oh, how are you? What are you doing? Did you learn that? Did you do this workshop? So they are active because they are always thinking how to build, how to promote growth in mentees. Okay? So good mentors promote growth in mentees and they are active, not passive. So active is really important. ก็คือเมนเทอร์ที่ดีเนี่ยจะต้องกระตือรือร้นในการที่จะมีความตั้งใจทำให้เมนทีของเราอะค่ะพัฒนาดังนั้นจะต้องคิดตลอดเวลาว่าเอ๊ะเขาเป็นยังไงแล้วนะตอนนี้เราจะทำยังไงที่จะช่วยเขาในขณะเดียวกันถ้าไม่แอคทีฟก็คือเป็นเมนเทอร์ที่แพสซีฟก็คือสบายๆอ๋อไม่โทรหาเราก็ไม่โทรหาก็ได้เรื่อยๆคือจะให้คำแนะนำก็ต่อเมื่อถึงเวลาที่จะต้องไปเยี่ยมหรือว่ามีครูโทรมาแต่เราไม่ได้แบบว่านึกถึงเขาตลอดเวลาหรือหาวิธีการในการที่จะทำให้ครูอ่ะเขาดีขึ้นเติบโตขึ้นรอบด้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์ถึงบอกว่าเมนเทอร์ที่ดีคือต้องแอคทีฟอ่ะต้องกระตือรือร้นต้องนึกถึงว่าจะทำยังไงดีนะที่ทำให้คนที่เราไปให้คำปรึกษาเนี่ยเขาดีขึ้นเรื่อยๆตลอดเวลาSo what I want you to do is, now I explained you all these. I want each table, what we would like is each table, and you discuss, agree with each other, and sometimes it's difficult, agree with each other. Which one, according to your experience, together as a group, is samkantisut, is the most important quality of a mentor. All of them may be important, but based on your experience, which one is the most important? So most important for this group, most important for your group, most important for... So each group, we want to know which one is most important and why. Why? ทำไมครับ So อธิบายหน่อยนะครับ So ก็อยากให้แต่ละกลุ่มคุยกันว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ในประสบการณ์เราอะตามความคิดของแต่ละคนและประสบการณ์ตัวเองอ่ะอยากให้คุยกันแล้วถกกันแล้วลงข้อสรุปด้วยกันสิว่าเราคิดว่าอะไรสำคัญที่สุดแล้วทำไมแต่ละกลุ่มอาจจะมีสิ่งสำคัญไม่เหมือนกันก็ได้นะคะแต่ในกลุ่มน่ะลองคุยกันถกกันเอาความเห็นหรือประสบการณ์ตัวเองมาถกกันแล้วก็เลือกมา1 อย่างว่าอะไรสำคัญที่สุดทำไมเราถึงคิดว่าสำคัญที่สุดค่ะsome mistakes, if sometimes it goes slow or fast, and you tell me, and then you think. But I think it is working well because the way we are doing, and they seem to be responding. So. And if you want to hear, Dr. Nathida can help you to follow. Yeah. One more thing, not now, but later on when we have a break, if we can put some sheet and they can write your name on a piece of paper, all of them, and that.
Okay. Should we ask them their view? Okay. All right. Okay. We would like to know which one you feel is the most important and why. ดีครับของกลุ่มเราก็เลือกในเรื่องของ relationship นะครับในอะไรนะครับกลุ่มเราก็เลือกrelationship นะครับในการที่แบบว่าถ้ามีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วสิ่งอื่นๆนะครับก็จะตามมาก็จะมีการแบ่งปันมีการรับฟังมีการสร้างสรรค์แล้วก็enjoy โอเค So he says relationship is the most important. So you think that the relationship is the most important, right? And now that's interesting. And you feel that then people respond to the relationship. I think there is a lot of truth. There is a lot of research which supports that relationship orientation is one of the most important characteristic of Thai people and also of Asian culture. So relationship is very important. If you don't have relationship with the mentor and mentee, you will not do anything. Mentor will not do anything, mentee will not do anything. So mentorship and coaching can only work if there is a relationship. So makes sense to me. But I want to know other people. So that is one idea. Yes. I think for me is self-sufficiency because I want a mentor that don't try to change mentee, so just give mentee freely thinking, something like that. This is a very, very important point in my view. This is also a very important point. I think the point Kunnani, yeah, Nanny, Kunnani is saying is that she doesn't want a mentor to change me. And actually what happened is mentorship and coaching is not cloning. You understand cloning? It's not cloning. Cloning is, I want to clone somebody exactly like me. No, my die. You want somebody to be themselves and give them autonomy, give them freedom, give them self-sufficiency. So I think that part, self-sufficiency, is really very, very important to many people. And because one of the most important 21st century skills is self-regulation. And self-regulation is about self-sufficiency, right? So I think that is a really important point. So, okay. ค่ะก็เมื่อกี้อาจารย์ตอบไป2คำถามนะคะกลุ่มแรกก็ตอบไปเรื่องบอกว่าสำคัญที่สุดก็คือ relationship นะคะอาจารย์ก็บอกว่ามันก็มีงานวิจัยว่าประเทศไทยเนี่ยคือเรื่อง relationship ความสัมพันธ์ต่างๆมันเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็จริงๆงานวิจัยมันก็ถึงในเอเชียด้วยก็คือถ้ามี relationship ที่ดีเนี่ยก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะกลุ่มนี้ก็ตอบเรื่อง self efficacy self sufficiency นะคะก็คือให้พึ่งพาตัวเองอาจารย์ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการให้ mentor เนี่ยให้ทุกคนเนี่ยเป็นเหมือนเขาทุกอย่างไม่ต้องโคลนกันมาก็คือให้เป็นตัวของตัวเองให้มีความเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดนะคะ So self-sufficiency is really important also. Now let's listen to the other group. Which one? Yeah. Which one you think is the most important? Our group think that we actively involved in the growth, but not only for the mentee, because we think that we share. So we grow together between the mentor and the mentees. Yeah. There are very smart people here, so you make very good points. I think what we want to do is, as a mentor and mentee, we want to create a growth mindset. And growth mindset, you know probably about it, there are two mindsets. One is fixed mindset, second is growth mindset. And growth mindset is about that mentee also think about how they can grow. If I'm here
as a mentee, I want to go from here to here. And mentor helps me go from here to here. If I'm a student, Nakrian, my teacher, who is a good teacher, want to help me go from here to here. So what happens is, if both mentor and mentee think about growth, how they can grow, both as a mentor and a mentee, that may be one of the most important parts. So growth, many people feel, is that growth is the most important thing a mentor and coach can do. And create growth mindset is the most important thing a mentor can do. And I think growth mindset is very close to self-sufficiency, because you have more autonomy and you know how to grow. So I think the idea of growth and self-sufficiency is quite similar. Okay. Okay. Dr. Gusling, you want to add something to it? Okay. Okay. All right. Let's go to the next next group. We will take a break. คือที่สำคัญมันก็คือเรื่องของ relationship นะครับแต่ตัวที่สำคัญที่ลองลงไปของกลุ่มเนี่ยคิดว่าตัวแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนี่ยฮะตัวแชร์เนี่ยฮะน่าจะมีความสำคัญพอสมควรเพราะว่าในตัวเมนทอร์เนี่ยนะครับเราไม่ได้สั่งการนะฮะเป็นวิธีการสั่งการเพราะฉะนั้นการแบ่งปันประสบการณ์ซึ่งกันและกันเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งสำคัญที่ดีที่สุดครับ So sharing is what you know, right? That's also a really important part of it. Okay, yeah, let's keep going because we have to also have a break. Next group. I will then share with you what I think is the most important from my observation of Thailand. relationship ค่ะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ค่ะ Okay. So they think that the relationship orientation is the most important, and that's what we talked about earlier. Okay. ก็คือคนเราเจอกันใช่ไหมคะก็ต้องสร้างความสัมพันธ์ก่อนนะคะกับพบปะยิ้มแย้มอะไรกันอย่างนี้นะคะก็จะเกิดความคุ้นเคยนะคะแล้วก็ทำให้เกิดความที่ว่าเราอยากร่วมกิจกรรมอะไรอย่างนี้ค่ะค่ะ Yeah. I think relationship is so important. I agree. Yeah. Next. What did you think to be that? ครับผมในกลุ่มผมนะครับเป็นเรื่องของการคิดหรือมีอิสระในเรื่องของความคิดนะครับก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของการเปิดโอกาสนะครับให้กับผู้ที่รับการดูแลนะครับมีความคิดที่กว้างขวางนะครับแล้วก็ไม่จำกัดแนวคิดนะครับซึ่งอาจจะเป็นการคิดแบบนอกกรอบนะครับหรือว่าบางคนก็อาจจะคิดตามความรู้สึกนะครับหรือว่าพูดถึงรวมๆแล้วเรื่องของความคิดหรือความอิสระในความคิดนะครับก็อาจจะต้องมีความคิดที่ฉลาดด้วยนะครับถึงจะได้ผลงานออกมาได้ดีครับขอบคุณครับ Good. Yeah, I think we talked about self-sufficiency, Isra. I think that's the same idea, the idea of autonomy, self-regulation, self-sufficiency. Okay. Okay, from our groups, we have like a tough discussion. Yes. And we choose, I think that most of them very important as you are a mentor. Yeah. But we choose the first one. We should listen patiently. Okay. The reason that when we listen to the mentee, we know what they want, Okay. right? So we can share the knowledge, what kind of knowledge they want to know. Yeah. And like how can we make it fun for them, and how can we help them to grow by themselves or can be independent. That's the reason why we choose the first one. Yes. I think this is also very important. Good teacher in my view, and now this is good teacher
do not answer the questions students don't ask. Good teachers only respond to the questions students ask. So when you are a mentor and mentee, the most important thing is, what do they want? What is in their mind? What is in their problem? What is the issue? You can have many solutions, my samkan, but if you do not know what they want, how can you solve any problem? So listening carefully in that sense is so important, because it is through listening, not hearing, it is through listening that you understand what people need. So that's also important. Can I translate กลุ่มนี้นะคะเขาบอกว่าสิ่งที่ในความคิดเขาอะที่สำคัญที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของการตั้งใจฟังหรือฟังอย่างตั้งใจเพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลยไม่ว่าจะถ้าเราเข้าใจผู้พูดเนี่ยเราอาจจะทำอย่างอื่นตามมาได้อะไม่ว่าจะเป็นทำให้สนุกหรือช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งอาจารย์เคก็เสริมว่าเรา อาจารย์ก็เห็นด้วยในประเด็นที่ว่าถ้าเราแม้ว่าเราจะมีแนวทางในการแก้ไขอะไรต่างๆมากมายแต่มันไม่มีประโยชน์เลยถ้าเราไม่เข้าใจเขาอะว่าเขาต้องการอะไรกันแน่บางทีสิ่งที่เราอยากให้อะไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากได้เพราะฉะนั้นฟังอย่างตั้งใจอะค่ะเป็นเรื่องที่สำคัญคือฟังไม่ใช่แค่ได้ยินแต่ฟังแล้วก็ให้รู้ให้ได้ว่าเขาอยากได้อะไรกันแน่อย่างเงี้ย สวัสดีค่ะ ในกลุ่มนี้นะคะไม่อยากจะเลือกข้อใดข้อหนึ่งเป็นดีที่สุดเพราะคิดว่าทั้ง10ข้อนี้จะต้องไปด้วยกันนะคะแต่ถ้าให้เลือกนะคะเลือกตัวแรกก็จะคือความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์กับผู้ให้คำปรึกษานะคะแต่จริงๆแล้วไม่อยากเลือกสักข้อเลยอยากจะเลือกทั้งหมดนะคะในคุณสมบัติของเมนเทอร์นี้นะคะควรจะมีทั้ง10ประเด็นนี้ถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งไปก็ทำให้เป็นพี่เลี้ยงที่ไม่สมบูรณ์ค่ะขอบคุณค่ะ I agree with you. I think Dr. Nadida translated me some of these things. I think you're right. It's difficult to choose one, but I will tell you from my point of view. I'm not saying I'm right. I'm not saying I'm right. There is nothing right and wrong. But if you ask me, based on I only have 12 years of experience coming to Thailand. I have seen many staff development programs. I have seen good programs, staff development, professional development, teacher development. I have seen many programs where staff who don't want to learn English and they have a problem learning English, they do many activities, many strategies, it don't work. In some programs, some universities, programs work. In my view, one of the most important thing which works, in my view, in Thailand is if it is fun, sanuk. I think that I've seen that if it, like, for example, if you have a staff development program on English language learning and the staff are having fun as they are learning language, and then they have fun, they have relationship, they talk to each other and all, the program is a success. If they are not having fun, it is not really a success. So sanuk, and they can have only sanuk when they have relationship, they can have only sanuk when they have listened to each other. So you have to really create an environment, a learning environment in which people want to be there because they are having sanuk. If people don't want to be there, then they come, they sit, and they go out, they do something, they are not interested in it because they're not having fun. If they really want to be there, otherwise what happens, you have a staff development program, people come, they wait, they go for shopping, and then they go back, right? So it really doesn't work. So I feel creating an environment in which people are enjoying. Enjoying means they want to be there because it's just nice, it's fun. I think that's something I feel sometimes is really very important. For example, I feel many English language programs which are happening in Thailand, I have seen some staff, oh my God, they make a lot of progress in learning English because English learning is sanuk. If it is not sanuk, I don't want to study. So it is just how you make it. So I think so, but
I don't want to say all of these ideas you share, they are all important, and you made very good points. So clearly you understand it. So ค่ะอาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่ได้มันไม่มีผิดและถูกเลยในทุกสิ่งที่เราพูดมาแล้วอาจารย์เห็นด้วยหมดแต่ในจากประสบการณ์ของอาจารย์ที่มาประเทศไทย12 ปีเนี่ยนะคะอาจารย์มองว่ามีหลายๆมหาวิทยาลัยหรือหลายๆโปรแกรมที่มีการโปรแกรมในการพัฒนาสตาฟอย่างเช่นในเรื่องของการพูดหรือการใช้ภาษาอังกฤษแม้ว่ามันจะเกิดขึ้นมาเหมือนกันใช้กลวิธีหรือใช้แอคทิวิตี้เหมือนกันแต่ไม่ใช่ทุกโปรแกรมที่สำเร็จอะค่ะมันขึ้นอยู่กับว่าบรรยากาศในการอบรมนั้นน่ะมันชวนให้อยากมาอยากเรียนรู้คืออาจารย์มองว่าสิ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จก็คือว่าการสร้างบรรยากาศให้รู้สึกว่าคนที่เขามาเขาอยากมาเพราะว่ามันสนุกเพราะมันมีการได้พูดคุยกันได้มีการแบ่งปันกันคือทุกอย่างมันใช่เลยคือที่เหมือนที่ทุกกลุ่มว่ามันสำคัญแต่สิ่งที่เป็นตัวจูงให้คนอยากมาแล้วก็มารับฟังหรือมาเรียนรู้เนี่ยก็คือความสนุกหรือง่ายๆก็คือมาอยู่รวมกันแล้วมันมีความสุขอะนอกจากได้ประโยชน์แล้วมันมีความสุขอะค่ะบรรยากาศจึงเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับประสบการณ์ของอาจารย์เคซึ่งอาจจะไม่ใช่ในมุมมองของเราก็ได้เราอาจจะมองเห็นเป็นอย่างอื่นแต่ที่อาจารย์รู้จักกับนักศึกษาไทยมา12 ปีอาจารย์รู้สึกว่าสิ่งที่จะต้องทำเป็นจุดแรกเลยก็คือทำยังไงให้เขารู้สึกว่าเขามีความสุขและอยากมานะคะอยากมาเรียน Okay. So I think we are very close to the break now. But what I want to do is when we come back after the break, I will share with you a model which is based on a lot of research we have done on teacher development. This model is a way to think about what things, maybe four things are important in terms of teacher development and mentorship. This model is a conceptual tool because a lot of times people talk about teacher development. They don't have any theory. They don't have any theory. They say, do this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 . Maybe you should do this. No. This model is based on a lot of theories, and we have tested these theories in different parts of the world. And I have actually done maybe more than 10, 15 papers, publications in this area, in Thailand also. And about 12 students finished PhD with me on something related to that. So I would like to share with you a model which you can use to think about any time you are doing as an administrator, as a teacher, involved in mentorship and coaching, a model which you can think about for teacher development. So when we come back, we will talk about, Dr. Kuslin and I will try to clarify and make sure all of us understand this model of teacher development, model of mentorship and coaching. ค่ะหลังจากเบรกนะคะอาจารย์จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเราในเรื่องของโมเดลในการพัฒนาครูอะค่ะซึ่งเป็นโมเดลที่อาจารย์ทำวิจัยมาเป็นร่วมกว่า10 ปีนะคะทั่วโลกหลายๆประเทศทั่วโลกเลยรวมถึงประเทศไทยด้วยมีนักศึกษาปริญญาเอกที่ร่วมทำวิจัยกับอาจารย์แล้วเรียนจบไปแล้วนะคะอยู่ในมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ย10 กว่าคนอาจารย์ได้ publication ได้ paper จากงานวิจัยนี้10 กว่าฉบับนะคะ10 กว่าเรื่องดังนั้นอาจารย์อยากจะมาแชร์กับเราว่าอันนี้มันเป็นโมเดลเป็นแนวคิดหรือเป็นกรอบการทำงานเวลาที่เราไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารก็ดีหรือท่านศึกษานิเทศก็ดีมีแนวคิดหรือมีโครงการหรือมีเป้าหมายว่าเราอยากจะพัฒนาครูหรือพัฒนาใครสักคนเนี่ยโมเดลเนี้ยค่ะน่าจะเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ให้ท่านได้นึกถึงว่าถ้าเราอยากจะช่วยให้คนอื่นเนี่ยเขาดีขึ้นจากเดิมอ่ะเราควรทำยังไงบ้างซึ่งเดี๋ยวหลังเบรก15 นาทีนะคะเราจะมาคุยตรงนี้ค่ะก็ตอนนี้พอดีเลย10:15 นาทีนะคะเราเจอกัน10:30 นะคะ